ทั้งที่รู้ว่าเธอมาหายังเพราะน้ำตาที่ไม่ไหลเธอพูดว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเธอพูดว่าเขาไม่ดีนั้นไม่ดีคุณไม่เลิกกับเขาสักทีเรียกเธอเป็นเขาก็คืนดีกันเพราะเธอยังคิดถึงเขาทุกวันเธอที่อยู่กับฉันแต่ใจที่อยู่กับเขาฉันตัวและฟังเรื่องเราขอโทษที่ฉันคิดเองไปไกลคิดไปว่าเธอไม่ใช่ฉันถึงเขาจะทำเธอเสียน้ำตาแต่เธอก็รอให้เขาย้อนมาเสมไม่ต้องมาเจอฉันดีกว่าฉันคงไม่มีประโยชน์ไม่ต้องพูดอะไรเธอเก็บไว้พูดกับเขาดีกว่าเราก็แค่มีกันเพราะใจคิดถึงเขาทุกวันยังตัวเธออยู่กับฉันแต่ใจเธออยู่กับเขาฉันคงไม่ต้องเริ่มเราขอโทษที่ฉันคิดเองคิดไปว่าเธอไม่ใจให้ฉันเป็นเขาที่ทำเธอเสียน้ำตาแต่เธอก็รอให้เขาย้อนมาเสมอแต่เมื่อไรที่เธอเสียน้ำตาจะอยู่ตรงนี้รอเธอมองมาเสมอความสัมพันธ์แบบนี้มันเหมือนระเบิดเวลานะคะคือมันไม่รู้ว่าจะหมดเวลาของเราเมื่อไหร่เวลาที่พี่อ้อยมักจะพูดประโยคนี้เสมอนะคะอย่างเป็นดาราสมทบให้เขาคบเพราะเราคนเก่า2 เพลงต่อเนื่องเลยค่ะ Serious Bacon จะกลับไปดีกับเขาก็บอกนะคะตามไปด้วยพอตเตอร์แล้วก็งานที่ทำมาร่วมกับเติร์ดทีวีเบิร์ดนะคะนี่คือเดี๋ยวเธอกับเขาก็คืนดีกัน